คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสุสานอวกาศหรือว่า Space Cemetery ครับคือพื้นที่ที่เราจะนำเอาเทคโนโลยีอวกาศหรือดาวเทียมเนี่ยที่หมดอายุการใช้งานแล้วครับไปกำจัดหรือว่าไปเก็บไว้ตรงนั้นซึ่งพื้นที่ Space Cemetery ครับอาจจะเป็นพื้นที่บนโลกหรือว่าเป็นพื้นที่ในอวกาศก็ได้แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความจอแจไม่มีการใช้งานเทคโนโลยีอวกาศในบริเวณนั้นครับทั้งนี้ครับตัวสุสานอวกาศเนี่ยเราจัดทำขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงในการชนกันของวัตถุในอวกาศแล้วก็เป็นการลดปัญหาขยะอวกาศอีกด้วยครับมาพูดถึงสุสานอวกาศบนโลกกันบ้างครับชื่อนี้อาจจะคุ้นๆใครหลายคนครับ Point Nemo Point Nemo เนี่ยมันคือจุดหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นจุดที่อยู่ในน้ำครับแล้วน้ำจุดนี้เนี่ยมันเป็นน้ำที่ห่างไกลจากพื้นดินหรือว่าห่างไกลจากแลนด์แมสมากที่สุดสมมุติถ้าเราเอาเรือไปลอยอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกครับเพราะว่ารอบตัวคุณเนี่ยจะไม่มีแผ่นดินไม่มีอะไรเลยเป็นจุดที่ห่างไกลจากแผ่นดินมากที่สุดและจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่นักการอวกาศทั้งหมดเนี่ยเขาเลือกให้เป็นสุสานอวกาศสำหรับเทคโนโลยีอวกาศที่จะตกลงมาบนโลกดาวเทียมหรือสถานีอวกาศต่างๆที่เขาโคจรและปฏิบัติภารกิจจนหมดอายุการใช้งานของเขาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ใช้สุสานในอวกาศเขาก็จะทำการมนูเวอร์ควบคุมทิศทางให้ตัวดาวเทียมตัวนั้นเนี่ยมีการดีออร์บิทแล้วก็วนกลับเข้ามาในวงโคจรแล้วก็มาตกที่จุด Point Nemo Point ที่ห่างไกลจากผู้คนมากที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งนี้เหตุผลเดียวเลยครับเพื่อเป็นเรื่องของความปลอดภัยให้ไม่ไปตกใส่อาคารบ้านเรือนไม่ไปตกใส่ผู้คนแล้วก็ดาวเทียมและเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเขาก็จะตกแล้วก็จมลงไปในทะเลจึงเรียกได้ว่าเป็นสุสานอวกาศที่อยู่บนโลกนั่นเองครับถ้าเราดำน้ำลงไปเนี่ยเราก็จะเจอเศษซากดาวเทียมจากยุคสมัยต่างๆมากมายหลายยุคเลยก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ที่ Point Nemo ครับดูสุสานอวกาศบนโลกกันไปแล้วมาดูสุสานอวกาศที่อยู่ในอวกาศกันบ้างครับเมื่อดาวเทียมหรือเทคโนโลยีอวกาศเขาหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการใช้เชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ครับในการขับดันตัวเองให้ขยับขึ้นไปอยู่ในวงโคจรที่สูงขึ้นถ้าเราดูจาก EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะมีวงโคจรอยู่3แบบใช่ไหมครับวงโคจรระดับต่ำระดับกลางและระดับสูงซึ่งเป็นวงโคจรค้างฟ้าในสุสานอวกาศหรือวงโคจรสุสานนี่แหละครับดาวเทียมเขาจะใช้เชื้อเพลิงขับดันของเขาผลักตัวเองขึ้นไปให้อยู่ในวงโคจรระดับที่สูงกว่าวงโคจรค้างฟ้าซึ่งอยู่ในระยะประมาณ 300-500 กิโลเมตรซึ่งวงโคจรตรงนั้นแหละครับเป็นวงโคจรที่ไม่ได้มีการใช้งานไม่ได้มีดาวเทียมไม่ได้มีอะไรอยู่ซึ่งเป็นวงโคจรที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในการเอาดาวเทียมไปทิ้งไว้ตรงนั้นเขาก็จะลอยค้างฟ้าอยู่อย่างนั้นไม่มีการตกลงมาไม่มี drag effect จากชั้นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของโลกก็จะลอยค้างอยู่อย่างนั้นแหละครับและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการยิงดาวเทียมขึ้นไปเก็บไว้ในวงโคจรสุสานนะครับก็คือเป็นการลดความเสี่ยงจากการที่ดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งานแล้วจะชนกับดาวเทียมดวงอื่นๆสมมุติเราให้ดาวเทียมเนี่ยดีออร์บิทลงมาที่โลกที่สุสานอวกาศบนโลกก็อาจจะเกิดความเสี่ยงในการชนกับดาวเทียมดวงอื่นในระหว่างทางที่เขาลงมาได้ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเขายิงตัวเองขึ้นไปเนี่ยก็เป็นการลดความเสี่ยงที่จะชนกับดาวเทียมดวงอื่นแต่วิธีการนี้ครับก็ยังมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่าวงโคจรสุสานเนี่ยก็มีวันเต็มได้เหมือนกันถ้ามีการบริหารจัดการที่ไม่ดีหรือว่ามีการไปใช้วงโคจรสุสานใช้งานเขามากเกินไปเนี่ยมันก็จะอาจจะกลายเป็นสุสานที่แน่นเต็มไปด้วยขยะอวกาศเต็มไปหมดและทำให้วงโคจรของโลกเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้อีกเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วครับท่านผู้ชมครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการสุสานอวกาศต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยิงดาวเทียมขึ้นไปในวงโคจรสุสานหรือว่าการปล่อยดาวเทียม re-entry กลับลงมาใน Point Nemo เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการและรักษาความยั่งยืนของวงโคจรครับและยังมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆเข้ามาใช้ครับไม่ว่าจะเป็นการลากจูงดาวเทียมเข้าสู่วงโคจร re-entry หรือว่าการมีระบบการนำดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยกลับมาที่โลกหรือมีดาวเทียมที่สามารถดีออร์บิทตัวเองได้หลังจากหมดอายุการใช้งานแล้วดาวเทียมที่สามารถทำลายตัวเองได้หรือมีการเติมเชื้อเพลิงดาวเทียมในอวกาศเพื่อลดอายุการใช้งานทำให้ต่อเวลาเขาไปได้อีกสักหน่อยก่อนที่จะต้องไปถึงวงโคจรสุสานหรือว่าตกลงสู่ Point Nemo นั่นเองครับทุกท่านครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าระบบการจัดการที่ดีของสุสานอวกาศไม่ว่าจะเป็นสุสานอวกาศบนโลกที่ Point Nemo หรือว่าสุสานอวกาศในอวกาศในวงโคจรสุสานเนี่ย
ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา implement ด้วยครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่จัดการวงโคจรของเราให้สะอาดเรียบร้อยและปลอดจากขยะอวกาศเนี่ยวงโคจรของเราก็จะเต็มไปเรื่อยๆเต็มไปด้วยขยะอวกาศเพิ่มทั้งความเสี่ยงเพิ่มทั้งความอันตรายและเพิ่มทั้งต้นทุนที่มากขึ้นในการใช้งานวงโคจรนั่นเองครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมสุสานอวกาศจึงมีความสำคัญต่อความยั่งยืนของการใช้ทรัพยากรอวกาศของมนุษย์เราครับและสามารถกลับมาติดตามสาระความรู้ดีๆด้านอวกาศได้ใหม่ใน Space วิทยาครับ